ล้วก็อีกหนึ่งบทเพลงนะคะน้ำตาหยดยังกดไลค์ค่ะน้ำตาหยดก็ยังกดไลค์น้ำตาไหลก็ยังกดตาตาเองก็ได้รับอีกหนึ่งบทบาทนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นบทบาทที่ลูกผู้หญิงคนหนึ่งสามารถที่จะเป็นตัวแทนผู้หญิงอีกหลายๆคนได้วันเวลามันไม่สามารถที่จะทำให้เราลืมเรื่องราวดีๆในอดีตได้พอยิ่งผ่านวันเวลาไปแล้วความรู้สึกของเราลึกๆอยู่ในใจเราเองก็ยังรักก็ยังคิดถึงมันก็ยิ่งทำให้เราอยากรับรู้ความเคลื่อนไหวในชีวิตของเขาเช่นเดิมถึงแม้ว่ามันจะหวนกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ก็ตามแต่ก็ยังอยากจะรับรู้เดี๋ยวจะเห็นความเคลื่อนไหวในชีวิตของเขาค่ะเพราะฉะนั้นแต่เชื่อว่าบทเพลงเพลงนี้ก็น่าจะเป็นกำลังใจให้ลูกผู้หญิงอีกหลายๆคนที่กำลังเผชิญเรื่องราวความรู้สึกแบบนี้อยู่ยังไงก็ตามก็ขอให้เข้มแข็งขอให้มองในมุมเรื่องราวของความรักแล้วก็ความทรงจำดีๆนี้ให้เราได้มีพลังก้าวเดินต่อไปในทุกๆวันค่ะ